สวัสดีครับผมแบงค์เล่มกงนะครับวันนี้จะทำการปักชำดอกเข็มสีเหลืองแล้วก็เพาะมะยมมันเกิดมา4 ต้นนะครับจะใส่กระถางเนี่ยครับตัดมาละนี่กิ่งดอกเข็ม4 กิ่งเดี๋ยวรถไฟกำลังจะมาครับเดี๋ยวให้ดูรถไฟด้วยนี่ก็มะยมเดี๋ยวให้ดูมะยมมันขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นมาเดี๋ยวก็จะเอามันออกมาใส่กระถางมี4 ต้นเผื่อใครอยากจะได้จะได้แบ่งกันไปมายมผมเยอะครับไม่รู้เป็นไงผมเป็นคนที่เพาะมายมดกไม่ได้โม้นี่เดี๋ยวจะทำนี่ด้วยน้ำยาเร่งรากสูตรไกโตซานระหว่างกะปิกับเครื่องดื่มเนี่ยครับเขย่าไปละหมักไว้ละครึ่งวันเดี๋ยวจัดเลยรถไฟกำลังจะมาเดี๋ยวดูรถไฟก่อนครับรถไฟมาแล้วครับเนี่ยเป็นขบวนที่สวยงามเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วเป็นขบวนพิเศษนะครับเนี่ยเป็นขบวน VIP ครับผมโดยใช้เป็นพระที่นั่งด้วยนะครับวันนี้สวยงามครับเดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้กันต่อเตรียมดินก่อน4 กระถางใส่ลงไปเดี๋ยวจัดการกับมะยมก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมดินก่อนเราก็เตรียมดินไว้ก่อนเยอะๆนิดนึงง่ายๆครับใครที่ชอบเล่นดินก็จะสนุกไปไหมนะครับเล่นดินเข้าไปดินมีเยอะขโมยครับพี่น้องใส่ดินก่อนรดน้ำให้มันชุ่มรดน้ำก่อนครับเจาะรูให้น้ำมันลงดีๆให้ดินมันชุ่มๆระหว่างรอกระถางเราก็มาตัดเลยครับตัดเยอะเลย เดี๋ยวผมจะชำดอกนี้ด้วยตัดไปสักกิ่งนี่ครับดอกเป็นอันนี้นี่กิ่งนะ
ใบออกให้หมดครับเด็ดออกแล้วต้องเอาใบออกให้หมดได้มาละก็เตรียมน้ำยาทำตัวนี้ก่อนจุ่มน้ำยาขึ้นมาไปดูว่ามันจะเกิดบ้างต้นและ1 อาทิตย์สำหรับเดี๋ยวไปดูดอกเข็มก่อนเข็มก็เอาใบออกเหมือนกันครับได้มาละนี่ไฟออกหมดเลยแล้วก็มาจิ้มโยมจิ้มไปเปิดฝาจิ้ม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 เอาไว้4 ต้น4 กิ่งกันพลาดเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกกันเหนียวน่ารอดคลิปนี้ขอยาวๆนะพี่น้องขออภัยนี่ก็ปักนี่แหละให้มันติดแล้วเราก็เอาออกถ้ามันติดแล้วเราก็เอาออกไปใส่กระถางเล็กๆจริงมันต้องแช่ไว้สักคืนไม่ในใจไม่ได้แช่ไม่เป็นไรมั่วๆไปอย่างนี้ขยับทีนี้เหลือมะยมต้นแรกมาละ
ต้นต้นที่สองต้น3 ต้นต้นครบรดน้ำนี่ครับเรามาชมผลงานเรานี่โอเควันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ